ตปลูกไวน์ทั้ง12เขตของประเทศฝรั่งเศสมีอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้รู้กันครับสวัสดีครับผมโน้ตจากชัวร์ซแลนด์ไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์เขตแรกนะครับก็คือเขตแชมเปญนะครับที่เป็นจุดกำเนิดของสปาร์กิ้งไวน์นะครับที่พรีเมียมแล้วก็ราคาแพงที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เป็นไวน์นะครับที่ทุกงานเลี้ยงต้องมีนอกจากสปาร์กิ้งไวน์นะครับหลายท่านไม่รู้นะครับว่าแชมเปญเนี่ยก็ทำไวน์แดงที่ดีมากๆด้วยโดยไวน์แดงจากแคว้นแชมเปญเนี่ยจะทำจากองุ่นพิโนนัว 100% เขตที่2นะครับทุกคนก็คุ้นหูกันเหมือนกันนะครับเป็นเขตอัลซาสนะครับซึ่งมีชื่อเสียงมากๆนะครับโดยเฉพาะไวน์ขาวนะครับที่ทำจากองุ่นริสซิ่งนะครับเกวอสเตรมิเนอร์แล้วก็พิโนกรีนะครับซึ่งไวน์ขาวจากอัลซาสมีเสน่ห์มากๆเพราะมันเป็นไวน์ที่เรียกว่าสดชื่นมากๆแต่ในขณะเดียวกันก็คือมีความซับซ้อนแล้วก็มีฟินิชที่ยาวนานนะครับสำหรับไวน์แดงเนี่ยอัลซาสเนี่ยจะเด่นเรื่องไวน์แดงที่ทำจากองุ่นพิโนนัวนะครับซึ่งด้วยความที่อัลซาสเป็นเขตที่ค่อนข้างหนาวเย็นนะครับองุ่นพิโนนัวจากเขตเนี้ยก็เลยเป็นไวน์ที่มีความเอลิแกนต์แล้วก็มีความสดชื่นมากๆเขตที่3นะครับก็คือเขตลุ่มแม่น้ำลัวนะครับอันนี้เป็นเขตที่ผมแอบเชียร์ให้ทุกคนลองอยู่ในใจนะครับลัวเนี่ยเป็นเขตที่เรียกว่าหลากหลายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไวน์นะครับจะมีตั้งแต่ไวน์ดรายยันไวน์หวานนะครับมีทั้งสปาร์กิ้งไวน์ไวน์ขาวไวน์โรเซ่ไวน์แดงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือดินนะครับสภาพภูมิอากาศเนี่ยหลากหลายมากๆโดยในลัวเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งออกเป็นเขตย่อยสำคัญได้3เขตเขตแรกก็คือ lower ลัวนะครับตรงนี้จะเป็นเขตตรงปากแม่น้ำนะครับแล้วก็มีไวน์ที่ทำจากองุ่นเมอร์ลองเดอบูกองเป็นหลักนะครับเป็นไวน์ขาวที่เรียกว่าสดชื่นและก็มิเนอรัลมากๆนะครับเขตที่2นะครับก็คือเป็นเขตที่เรียกว่ามิดเดิลลัวตรงนี้จะมีพระเอกก็คือไวน์ที่ทำจากองุ่นคาร์เบเน่ฟรอง 100% เป็นคาร์เบเน่ฟรองที่เรียกว่าเป็นต้นแบบของคาร์เบเน่ฟรองของฝรั่งเศสแล้วก็ของทั่วโลกส่วนไวน์ขาวนะครับก็จะมีนางเอกเป็นไวน์ที่ทำจากองุ่นเชนินบอง 100% อีกเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นออริจินัลของเชนินบองอีกเช่นกันเขตย่อยที่3นะครับก็คือเขตที่เรียกว่าอัปเปอร์ลัวนะครับตรงนี้จะมีเขตชื่อดังนะครับที่คนรู้จักอย่างซองแซนะครับแล้วก็ปุยเย่ฟูเม่นะครับซึ่งมีองุ่นหลักก็คือโซยองบลองที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกแล้วก็เป็นโซยองบลองที่เรียกว่า powerful นะครับมิเนอรัลแล้วก็ซับซ้อนสุดๆไปเลยแล้วก็ที่คนทั่วไปยังไม่รู้ก็คือในเขตนี้ถ้าเป็นไวน์แดงนะครับเขาก็จะมีไวน์แดงที่ทำจากองุ่นพิโนนัว 100% นะเป็นพิโนนัวที่เรียกว่าแอซิดสดชื่นนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นไวน์ที่เอลิแกนต์ไม่แพ้กับพิโนนัวจากอัลซาสเลยทีเดียวเขตที่4นะครับอันนี้ทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับเขตที่4ก็คือเบอร์กันดี้นะครับตรงนี้เป็นที่ตั้งนะครับของไวน์แดงที่แพงที่สุดในโลกนะครับอย่างโรมานีกองตีนะครับก็คือพระเอกนะครับไวน์แดงเขาจะเป็นไวน์ที่ทำจากองุ่นพิโนนัว 100% นะครับแล้วก็มักจะหมักใน French Oak นะครับและเป็นไวน์ที่เรียกว่ามี Aging Potential สูงมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไวน์ขาวนะครับแน่นอนก็ต้องเป็นไวน์ที่ทำจากองุ่นชาโดเน่ 100% แล้วก็เป็นไวน์ที่หมักอยู่ในถังโอ๊กฝรั่งเศสเช่นกันนะครับโดยที่มีความครีมมี่แล้วก็มีความซับซ้อนแล้วก็มีความเอลิแกนต์บาลานซ์ที่สุดยอดมากๆเลยเขตที่5นะครับก็คือเขตที่เรียกว่าบูชูเล่นะครับตรงนี้คือติดกับเบอร์กันดี้เลยลงมาทางตอนใต้นะครับเพียงแต่ว่าดินเนี่ยต่างกับเบอร์กันดี้โดยสิ้นเชิงนะครับดินของบูชูเล่จะเป็นกรานิตนะครับซะส่วนใหญ่ซึ่งมันเป็นดินที่เหมาะมากๆกับองุ่นอย่างกาเมนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะลองไวน์จากบูชูเล่นะครับก็คือมันจะเป็นไวน์แดงที่กลิ่นหอมมากๆนะครับมีกลิ่นทั้งผลไม้แล้วก็กลิ่นดอกไม้นะครับและที่สำคัญคือมีแทนนินที่ต่ำมากๆเป็นไวน์ที่สดชื่นดื่มง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเขตที่6นะครับอันนี้เป็นเขตที่หลายคนยังไม่รู้จักนะครับเป็นเขตที่มีชื่อเรียกว่าจูรานะครับเพียงแต่ว่าซอมลีเยดังๆในฝรั่งเศสนะครับแล้วก็โดยเฉพาะซอมจากร้านมิชลินเนี่ยเป็นแฟนพันธ์แท้ของไวน์จากเขตนี้เลยทีเดียวเขตนี้ติดกับเบอร์กันดี้ไปทางตะวันออกนะครับแล้วก็เป็นเขตที่เรียกว่าหนาวเย็นนะครับโดยเขามีองุ่นโลคอลอย่างซาวาแนงนะครับที่มีรสชาติอร่อยมากๆนะครับแล้วก็จะมีองุ่นแดงอย่างโทรซัวหรือพลูซานะครับซึ่งหาปลูกที่อื่นไม่ได้นะครับและที่สำคัญคือเป็นเขตอีก1เขตที่ทำไวน์พิโนนัวออกมาได้ดีมากๆเขตที่7นะครับจะอยู่ทางตอนใต้ของจูราไปทางฝั่งชายแดนที่เป็นสวิสแล้วนะครับตรงนี้เป็นเขตที่หนาวมากๆแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะก็คือเป็นไวน์ที่เรียกว่าปลูกอยู่ตีนภูเขาที่เป็นหิมะเลยทีเดียวนะครับซาวัวจริงๆเขาดังเรื่องสกีรีสอร์ทนะครับเพียงแต่ว่าไวน์
ขาวนะครับหรือว่าไวน์แดงที่ทำจากซาวัวเนี่ยมันเป็นไวน์ที่สดชื่นมากๆแล้วก็เป็นไวน์ที่กลิ่นหอมมากๆแล้วก็เป็นไวน์ที่คาแรคเตอร์ไม่เหมือนเขตไหนในฝรั่งเศสแน่นอนเขตที่8นะครับก็คือเขตโรนนะครับตรงนี้เนี่ยจริงๆคือเป็นเขตที่เรียกว่า two in one นะครับเพราะว่าเราจะแบ่งได้ออกเป็นเขตหลัก2เขตที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับก็คือเขตโรนเหนือนะครับซึ่งมีพระเอกก็คือเป็นไวน์ที่ทำจากองุ่นชีราสหรือซีรานะครับแล้วก็มีเขตดังๆอย่างโคตรโรตีนะครับหรือว่าเฮมิตาชก็ตามอีกเขตย่อยเขตหนึ่งก็คือเขตโรนใต้นะครับซึ่งเป็นที่กำเนิดของไวน์เบลนด์ชื่อดังอย่าง GSM ก็คือไวน์แดงที่ทำจากองุ่นเกรนาชชิราสแล้วก็มูเวตนะครับซึ่งเป็นไวน์แดงที่ full body powerful แล้วก็เต็มปากมากๆเขตที่9นะครับก็คือเขตลังกูดอกรูซิยองนะครับซึ่งเป็นเขตที่เป็นลูกเมียน้อยมานานมากแต่มันในปัจจุบันเนี่ยก็คือมีไวน์เมกเกอร์รุ่นใหม่ไฟแรงแล้วก็มีฝีมือหลายท่านนะครับเข้าไปซื้อไร่ไวน์แล้วก็ทำไวนารี่นะครับผลิตไวน์ออกมานะครับโดยที่ไวน์เนี่ยมีคุณภาพดีมากๆจนร้านมิชลินในฝรั่งเศสหลายร้านนะครับต้องมีประดับไว้ในลิสต์ไวน์จากลังกูดอกนะครับก็มีทั้งไวน์ขาวไวน์โรเซ่แล้วก็ไวน์แดงนะครับแล้วก็คล้ายๆกับลัวเลยก็คือเป็นไวน์ที่มีความหลากหลายมากๆแต่ว่าเสน่ห์ของลังกูดอกอย่างหนึ่งก็คือเป็นไวน์ที่บอดี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นไวน์ที่เต็มปากเต็มคำมากๆเขตที่10นะครับก็คือเขตโปรวองส์ครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นเขตที่สวยมากๆนะครับคนไทยชอบไปเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นเขตที่มีชื่อเสียงในเรื่องทุ่งลาเวนเดอร์นะครับแต่ว่าในด้านไวน์นะครับก็คือเป็นเขตที่ทำโรเซ่ไวน์ออกมาได้ดีมากๆแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆในฝรั่งเศสเขตที่11นะครับเป็นเขตที่เรียกว่าบอร์โดนะครับเป็นเขตที่คอไวน์ทุกคนรู้จักกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นไวน์บอร์โดฝั่งซ้ายนะครับที่ทำจากองุ่นคาร์บาเนตซาวิยองเป็นหลักนะครับหรือจะเป็นไวน์บอร์โดฝั่งขวานะครับที่ทำจากองุ่นเมอร์โลเป็นหลักโดยไวน์จากบอร์โดนะครับเป็นไวน์ที่ฟูลบอดี้มากๆนะครับและเป็นไวน์ที่แทนนินสูงมากนะครับและเป็นไวน์ที่คอมเพล็กซ์แล้วก็เก็บได้ยาวนานมากๆเรียกว่าถูกคอไวน์หลายท่านมากๆเขตสุดท้ายนะครับเขตที่12ก็คือเขต South West นะครับตรงนี้จะอยู่มาทางตอนใต้ของบอร์โดนะครับเป็นเขตที่หลายท่านยังไม่รู้จักนะครับแต่ว่าทำไวน์ดีมากๆแล้วก็เขตนี้เนี่ยจริงๆก็คือเป็นต้นกำเนิดขององุ่นเมาเบกเลยทีเดียวนะครับไวน์จากเขตนี้ก็ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็เป็นไวน์ที่เรียกว่าดื่มอร่อยนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงเป็นอะไรที่เรียกว่าสบายกระเป๋ามากๆเลยและนี่นะครับก็คือเขตปลูกไวน์ทั้ง12เขตของประเทศฝรั่งเศสนะครับฉบับย่อสำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้ลึกไปในแต่ละเขตนะครับรับรองเดี๋ยวเราทำวิดีโอมาแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าใครที่อดใจรอไม่ไหวนะครับตอนนี้เรามีคลิปบูชูเล่มาแล้วนะครับก็ไปลองติดตามชมกันได้เลยแล้วพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ